กับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการสนับสนุนโดยบริษัท LK Capital จำกัดบริการธุรกรรมเกี่ยวกับสินเชื่ออสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดอนุมัติฉับไวเข้าใจถึงความต้องการร้านสยามยนต์สุพรรณบุรีเว็บไซต์ thaiscooter.com Room Editionซูซูกิเริ่มก่อตั้งเมื่อไหร่ยังไงเป็นประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยมิสเตอร์ซูซูกิโอ้โหนี่มาเรียนรู้ของซูซูกิเรามีทุกยี่ห้อมันด้ายามาฮ่าซูซูกิคาวาซากิอันนี้เป็นส่วนของซูซูกิแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นก็คือว่าสัญลักษณ์ของซูเกิดขึ้นมาได้ในปีไหนใช่ไหมครับแล้วมีความหมายยังไงรวมไปถึงก่อนหน้าที่จะเป็นคำว่าซูซูกิเนี่ยเขาเป็นอะไรมาก่อนเนาะก็คืออันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งมุมของซูซูกิอันนี้ก็เป็น Honda ตั้งแต่เริ่มต้น1906ตอนนี้ก็ประมาณ108ปีแล้วเริ่มต้นมาตั้งแต่เป็นช่างซ่อมรถเป็นช่างซ่อมรถแล้วเสร็จแล้วเขาก็เอารถจักรยานเนี่ยมาใส่เครื่องสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเอาจักรยานเนี่ยที่ใช้อยู่เอามาใส่เครื่องเข้าไปแล้วเริ่มมีการพัฒนาหลังจากนั้นอีกประมาณ10 ปีซุปเปอร์คัพรุ่นแรกออกมานะฮะปี1958ในยุคแรกๆก็จะเป็นพวกไทป์ A ถังในเฟรมพวกเป็นแบบโหถังน้ำมันอยู่ในเฟรมพวกนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะได้ความรู้ดีๆจากสถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งต้องบอกย้ำไปเลยว่ามีเงินคุณหาซื้อไม่ได้คุณต้องมาเรียนรู้ที่นี่เท่านั้นคุณถึงจะทราบได้นะครับเรื่องบางเรื่องจนมุมนี้อันนี้เป็นของคาวาซากิครับคาวาซากินี่จริงๆแล้วเนี่ยเขาเน้นในเรื่องของ heavy industry ครับคือพวกต่อเรือพวกโรงเหล็กต่างๆเนี่ยครับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นดิวิชั่นหนึ่งของเขาเป็นส่วนเล็กๆของเขาส่วนหนึ่งแต่จริงๆหลักของเขาเนี่ยก็คือเรือฮะคือเกี่ยวกับการเดินสมุทรใช่ฮะใช่นี่มิสเตอร์คาวาซากิผู้ก่อตั้งโชโซใช่โอ้โหอย่างนี้นะครับ Honda Suzuki Yamaha Kawasaki ที่นี่ตอบโจทย์คุณได้หมดนะครับก็คือสามารถที่จะมาเรียนรู้เริ่มต้นเลยคุณบางทีคุณขี่รถจักรยานรุ่นเก่าๆอยู่หรือคุณบอกคุณรักรถอยู่ถ้าคุณไม่รู้ประวัติความเป็นมาถือว่าคุณยังไม่สุดวันนี้เรามามีโอกาสแล้วคือทางเฮียเปียกซึ่งผมถือว่าน้อยคนที่จะคิดทำแบบนี้แต่หลายคนมีศักยภาพแต่ก็ไม่ทำแต่ในณเวลานี้เหมือนกับเฮียกำลังแบ่งปันยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองแบ่งปันความรู้แบ่งปันความรู้สึกดีๆความทรงจำดีๆให้กับน้องๆรุ่นหลานรุ่นลูกถือว่าวันนี้เป็นยินดีเลยนะครับเป็นครั้งแรกผมเชื่อว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยที่มีการเปิดแล้วไม่ได้ให้แค่ชมแต่มีการเรียนรู้ไปด้วยกันด้วยนะครับก็คือเป็นที่แรกและผมเชื่อว่าคุณไม่ควรพลาดวันนี้เราจะต้องติดตามบรรยากาศในงานกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาชมกันดีกว่าครับว่าในงานมีรถอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นของยามาฮ่าYamaha YA1 ยามาฮ่าเนี่ยเดิมเนี่ยเขาเป็นซ่อมเสียงคือเขาทำพวกออกแกนจุดเริ่มต้นเขาเนี่ยออกแกนสัญลักษณ์เขาจะเป็นซ่อมเสียงนะเสียงตอนหลังเนี่ยเขามีความคิดอยากจะทำมอไซค์แต่ว่าสัญลักษณ์ของเขาก็ยังเป็นซ่อมเสียงอยู่นะรถรุ่นแรกที่ออกมาของยามาฮ่าคือรุ่นนี้ YA1 125 cc สุดยอดนะครับก็คือแต่ละค่ายก็จะมีความเป็นไปมาที่แตกต่างกันอย่าง Honda เขาก็จะเป็นช่างซ่อมอย่าง Suzuki เป็นทอผ้าอย่าง Kawasaki นี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเรือเครื่องยนต์เรือและเครื่องยนต์หนักแล้วก็อย่าง Yamaha นี่จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของซาวด์ก็คือเสียงดนตรีใช่ซ่อมเสียงก็หันกลับมาทำรถจักรยานยนต์ใช่เนี่ยจะมีประวัติบอกหมดเลยนะมาอย่างไรพวกนี้มันจะมีบอกหมดเลยจนเนี่ยมิสเตอร์เกนิจิคาวาคามิใช่ฮะคาวาคามิเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกในเรื่องของมอเตอร์ไซค์แถมเป็นยุคที่4ด้วยฮะยุคที่4ด้วยใช่ครับยุคแรกไม่ใช่ยุคแรกกันอันนี้คือโซนด้านในครับโซนด้านในของวันนี้ใช่ไหมครับใช่ครับซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากวันนี้ไปตรงนี้ยังมีอยู่ไหมครับมีครับก็ยังมีอยู่เช่นกันคืองี้
ตรงนี้คือสนาม Safety Riding อ๋อ สนามขับขี่ปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัย ตรงนี้สนามขับขี่ปลอดภัยตอนนี้เนี่ยผมมีทั้งหมดเนี่ย 6S นะเซลล์ มีเกี่ยวกับการขาย เซอร์วิส บริการ สแปร์พาร์ท อะไร Safety Riding ก็คือความปลอดภัยในการขับขี่ Second Hand มือสอง ก็คือ2ผมมีโรงซ่อมและสุดท้ายก็คือเรามี Social Activity กิจกรรมเพื่อสังคม ยอด แล้วก็ 6S อะไรเนี้ย วันนี้นะครับเราได้รู้จักกับเฮียเปียกแล้วเฮียเปียกไม่ใช่แค่คิด แต่ลงมือทำด้วยนะครับแล้วเรามาเรียนรู้ที่นี่ตอบโจทย์คุณได้ ไม่ควรพลาดโดยสิ้นเชิงไม่มีว่าด้วยเหตุผลใดก็ตาม เพราะว่าที่นี่เปิด1เลยเปิดให้เรียนรู้ฟรี2จันทร์ถึงเสาร์8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นคุณสามารถที่จะหาเวลามาได้แม้กระทั่งรวมถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางโรงเรียนหรือว่าทางบริษัทห้างร้านไหนๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมเข้าพาพนักงานเข้ามาเรียนรู้สามารถมาที่นี่ได้นะครับที่นี่ก็คือเปิดกว้างแล้วก็เป็นโอเพนที่สามารถจะเดินชมได้รวมไปถึงที่นี่ในวันปกติจะมีวิทยากรคอยแนะนำไหมครับก็มีครับส่วนใหญ่เป็นช่างก็คืออาจจะมีนะครับถ้าต้องการก็สามารถที่จะบอกกล่าวกับทางพนักงานทีมงานได้ว่าต้องการให้วิทยากรช่วยพาเดินก็ติดต่อกันเข้ามานะครับที่โรงเฮงหมงแห่งนี้กาญจนบุรีบอกในตอนต้นนะครับว่าวันนี้เรามีถึง2ที่ด้วยกันก็คือโรงเฮงหมงแล้วก็งานวินเทจไบค์ไทยแลนด์ที่เกิดจากศรีนครินทร์ก็เดี๋ยวจะตามกันไปดูอีกทีนึงส่วนวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันที่นี่ก่อนซึ่งโซนตรงนี้นะครับจะเป็นโซนของที่เพื่อนๆพี่น้องเอามาร่วมจอดเพื่อจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันแล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่เราจะได้เห็นรถหลากหลายไม่ว่าจะเป็นรุ่นซูซูกิยามาฮ่าคาวาซากิอยู่ที่นี่ใช่ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับทีมสตาฟนะครับในงานจัดรถวินเทจครั้งนี้สวัสดีทุกท่านครับเดี๋ยวเราต้องแนะนำตัวก่อนเลยใครเป็นหัวแรงที่สุดในตอนนี้ที่จัดรถนำเข้ามาวินเทจวันนี้สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยผมบู้ครับรู้จักกันในนามบู้ออริจินอลการแล้วก็บู้รวมพลคนรักก็เดิมครับครับผมคุณบู้คราวนี้อยู่ดีๆคุณเข้ามามีส่วนร่วมในเป็นทีมสตาฟของรถเฮงหมงในวันนี้เข้ามาได้ยังไงคือท่านผู้ใหญ่ทางผู้บริหารของรถเฮงหมงครับท่านให้โอกาสพวกเราได้มาโชว์ตรงนี้ครับผมในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราเล่นแล้วก็คงไม่ใช่เล่นนะพี่ก็คือเป็นจริงจังครับชอบอย่างจริงจังชอบแนวทางเดียวกันใช่ครับชอบแนวทางเดียวกันแล้วท่านก็ให้โอกาสตรงนี้แล้วก็มาคุยกันคือท่านอยากจะสร้างพิพิธภัณฑ์ให้เป็นศูนย์เรียนรู้สำหรับคนในจังหวัดกาญซึ่งตัวผมเองก็โตที่นี่จังหวัดกาญเป็นคนจังหวัดกาญก็ด้วยความยินดีครับและเป็นเกียรติครับกับตรงนี้ก็เลยทำให้มีการนัดแล้วก็ขอความร่วมมือจากเพื่อนพี่น้องหลายๆคนช่วยกันนำรถเข้ามาจอดใช่ครับแล้วคราวนี้ผมเห็นรถในงานที่เป็นเฉพาะวินเทจที่เราเอาเข้ามาเยอะมากครับมีการพูดคุยยังไงถึงยอมเจ้าของเขาถึงยอมไม่เอารถมาได้ก็อย่างเป็นพี่ท่านหนึ่งครับก็ขอพี่ท่านหนึ่งอย่างอยู่แถวนี้ครับไม่รู้ว่าใครครับเขาแกให้มาเยอะครับพอขอบอกมางานเปิดพิพิธภัณฑ์ครับแกให้มาเยอะเลยครับเอาไปเลยครับเอาไปเลยอยากได้คันไหนมันเลือกเอาครับแล้วก็มีทางด้านน้าเปาครับพี่สวัสดีครับผู้ใหญ่ใจดีครับมาเปาออริจินอลครับวันนี้เอารถมาร่วมน้องๆกี่คันพี่เอามา2 คันเพราะขนมาไกลก็คือขนมาเองใช่ไหมครับเท่าที่ผมทราบก็คือว่ามีการนำรถจากทางโลเฮงหมงมีลิฟต์ไปรับใช้รถลิฟต์ไปรับครับคราวนี้มาแนะนำตัวอีกท่านนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมไพลินพุทธศรีครับรู้จักกันในนามลินเวทขับครับลินเวทขับอันนี้เขาอย่างนี้อยากรู้ว่าคุณลินเข้ามามีส่วนร่วมได้พร้อมกับคุณบู้ครับผมใช่ไหมครับครับผมก็คือเป็นการเริ่มประสานงานกันเริ่มประสานงานคือจากคำแนะนำจากช่างสุครับพี่สุ9 ทับก็คือเป็นเฮียเขาปรึกษาครับว่าเขาจะเปิดพิพิธภัณฑ์ที่จะประสานใครดีที่เกี่ยวกับรถโบราณรถคลาสสิกรถวินเทจเนี่ยครับก็คือประสานมาที่คุณลินคนแรกครับผมในส่วนของวินเทจแล้วคือเฮียเขาโทรหาผมโดยตรงเลยครับครับคือความรู้สึกตอนนั้นมันแบบปราบปลื้มคือโลเฮงหมงเนี่ยเอาง่ายๆคือโซนภาคตะวันตกเนี่ยทางจังหวัดกาญทั้งหมดก็จะรู้จักจะโตมากับโลเฮงหมงคือมอเตอร์ไซค์คันแรกของทุกคนขี่รถทุกคนนะครับก็ต้องออกจากโลเฮงหมงถือว่าที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีครับแล้วนี้เรารู้สึกว่าเรามีแรงผลักดันแล้วมีคนที่พูดง่ายครับสปีชีส์เดียวกันแล้วก็มีศักยภาพเพียงพอที่จะมาร่วมแนวทางเดียวกันอันนั้นแค่คุยกันทางโทรศัพท์ยังไม่เห็นหน้ากันนะครับแล้วก็นัดคุยกันแล้วก็เฮียก็พาเดินชมกับนี่เราก็คิดว่าเราควรจะต้องเล็กๆไม่ได้แล้วครับก็เลยเริ่มมีการประสานงานกันเกิดขึ้นแล้วก็ถึงการรวบรวมเพื่อนพี่น้องๆที่มีรถเก่ามาคราวนี้ผมขอทำความรู้จักอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับครับผมช่างดุลกาญจนบุรีครับหรือใครๆเขาเรียกผมว่าช่างดุลออริจินอลกาญจนบุรีนะครับครับผมก็ได้รับเกียรติจากพี่ลินครับเวทขับครับที่ติดต่อประสานงานมาจากทางผมครับเพื่อให้ดำเนินการในเรื่องติดต่อประสานงานในเรื่องรถเดิมนะครับที่ให้มาช่วยในงานนี้ครับผมก็คือเป็นเรื่องของรถของออริจินอลสไตล์ครับผมสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยผมมุ้ยครับในนามเมืองการนะครับไม่มีชมรมครับผมอยู่คนเดียวครับอันนี้รู้สึกยังไงบ้างได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆที่มาในงานคือรู้จักกันมานานมากครับมีความเป็นเพื่อนเป็นมิตรเป็นสหายที่ดีต่อกันมานานครับมีงานแค่นิดเดียวเขาก็มาแล้วไม่ต้องบอกอะไรมากมายเขาก็รู้ว่าเราตั้งใจในการทำงานจริงครับจึงได้เพื่อนๆมาในงานนี้บางคนก็ไม่เคยเจอหน้ากันนานครับบางคนก็เจอกันบ่อยก็ดีใจที่มีเพื่อนๆยังได้รักรถเดิมรถที่ทรงคุณค่านี้ต่อแล้วก็น่าจะอนุรักษ์ต่อไปยันช่วงเจเนอเรชั่นที่2ที่3ต่อไปคราวนี้มาอีกท่านหนึ่งดีกว่าอยู่ใกล้ๆสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยผมวิทย์โอรสแม่กองครับรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีใจครับที่เห็นรถเดิมรวมกันได้เยอะขนาดนี้ครับนะวันนี้บรรยากาศแบบนี้ครับผมมันทำให้เรามีความรู้สึกดีใจนอกจากดีใจแล้วมีอะไรอีกปรับปลื้มครับได้เห็นรถเดิมแล้วรวมกันมาเยอะขนาดนี้ครับสุดยอดครับผมคราวนี้ผมสะดุดตาท่านหนึ่งสวัสดีครับต้องเรียกว่าท่านลุงดีกว่านะครับคุณลุงช่วยพูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยที่ว่าได้มีโอกาสได้เห็นในรถรุ่นคุณลุงเลยเป็นยังไงบ้างผมมงคลอนันต์วัฒนกุลครับครับผมก็มาในนามพวกเขาเพราะความอยากรู้อยากเห็นครับอยากจะมาเห็นรถรุ่นเก่าๆนี้ว่าที่สิ่งไหนที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นก็เลยมากับเพื่อนครับรุ่นคุณลุงยังไม่ทันได้เห็นอีกเหรอครับรุ่นนี้สมัยนั้นยังไม่ค่อยสนใจครับใช่ไหมครับครับผมขอบคุณมากเลยครับคุณลุงครับคราวนี้มาอีกท่านหนึ่งสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผมธนูวงศ์ประเสริฐครับครับอยู่ในก็สนใจเรื่องรถเนี่ยก็คือมาในกลุ่มเนี่ยหนองสังห้องคลาสสิกอะไรพวกนี้แล้วก็มาสนใจคือของรุ่นพ่อมีออกจากโลหิงหวงคือตัว CM91 อยู่ครับก็คือมาออกรถที่นี่เลยในรุ่นคุณพ่อครับก็เลยก็ได้ข่าวนี้มาก็เลยมาร่วมงานด้วยครับครับสุดยอดจริงๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับท่านนึงครับผมประชุมหนูดีฮะมาจากบ้านโป่งบ้านโป่งราชบุรีฮะดีใจฮะได้มาร่วมงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้ยิ่งใหญ่ฮะนะครับขอบคุณมากเลยครับจริงๆแล้วนะผมต้องบอกก่อนว่างานที่มีการรวมแบบนี้แล้วก็มีการที่จะสามารถทำให้คนรักแบบเดียวกันมาอยู่ที่เดียวกันได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือทีมสตาฟเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่มีพวกคุณงานไปไม่ได้ผมถือว่าพวกคุณสุดยอดจริงๆขอบคุณมากเลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะพูดคุยกันกับบรรดาพี่น้องที่มาร่วมงานกันวันนี้ตามกลุ่มต่างๆเดี๋ยวตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกับช่างที่เก่าแก่ที่สุดในโลเฮงหมงก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับครับผมชื่อบัญชาศรีช่วงครับเป็นพนักงานบริษัทโลเฮงหมงทำงานมาอยู่ที่นี่มา23 ปีแล้วครับครับโอ้โหก็คือ
เป็นช่างเก่าแก่ที่สุดในโรงแห่งหมงในตอนนี้ก็ว่าได้ใช่ครับก็คือตอนนี้ทำหน้าที่ก็คือเป็นหัวหน้าช่างครับผู้จัดการแผนกซ่อมครับเข้ามาตั้งแต่ปีไหนครับปี 2533 ครับโอ้โหก็คือเข้ามาตั้งแต่เริ่มยุคก็คือกลางๆก็ได้เห็นมีโอกาสได้เห็นรถที่ผ่านเข้ามาจากโรงแห่งหมงจนถึงได้มาเซอร์วิสใช่ครับใช่ไหมครับมีครับเป็นอย่างนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มีโอกาสเห็นเนี่ยรถรุ่นเก่าๆนี้มารวมตัวกันเยอะแยะเลยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นดีใจแทนผู้จัดการกรรมการนะครับที่ว่าความฝันของท่านได้บังเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้เป็นความจริงในวันนี้ดีใจครับขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งจริงครับไปกับรถคู่ใจบนเส้นทางที่หัวใจต้องการ